ใหญ่พร้อมกับเสือโคร่งลักษณะของมันจะมีจุดสีดำทั่วลำตัวชอบเล่นน้ำและว่ายน้ำได้คล่องแคล่วว่องไวเสือจอมพั่วปีนต้นไม้ได้เก่งไม่แพ้เสือโคร่งส่วนใหญ่จะอาศัยใกล้แหล่งน้ำชอบกินปลาจระเข้ขนาดเล็กและกวางเป็นอาหารเสือจอมพั่วมีกรามที่แข็งแรงที่สุดในบรรดาเสือทั้งหมด